นับสนุนโดยบริการเบอร์ไทยแดนมังกรครั้งแรกที่ให้คุณมีเบอร์ไทยจีนฮ่องกงอยู่ในซิมเดียวจาก TrueMove H สวัสดีค่ะพบกับนินิดาวันอัศวทวีโชคใน Eyes on China News ค่ะ大家好这里是 TNN24和新华社共同推出的放眼中国คุณผู้ชมคะหลังจากที่ทางดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้นะคะได้มีการประกาศว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ก็ได้สร้างความท้าทายให้กับทางดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะจะเป็นเพราะอะไรนั้นเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะการเปิดตัวของดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้จะส่งผลกระทบกับดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงเป็นอย่างมากนะคะเนื่องจากดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้นั้นมีจุดขายทั้งความใหม่และพื้นที่ที่ใหญ่กว่าดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงถึง3เท่าพร้อมด้วยราคาตั๋วที่ถูกกว่าและความสะดวกในการเดินทางสำหรับชาวจีนแผ่นดินใหญ่ที่จะไม่ต้องเดินทางไปไกลถึงฮ่องกงด้วยค่ะซึ่งทางดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงเขาก็ได้ออกมารับมือกับความท้าทายครั้งใหม่นี้โดยเตรียมเสนอโปรโมชั่นส่วนลดค่าตั๋วจาก$539ฮ่องกงเหลือประมาณ$477ฮ่องกงค่ะพร้อมยังแถมอาหารกลางวันให้อีกด้วยนอกจากนี้ด้านห้องพักในโรงแรม Disney Explorer Lodge ที่จะเปิดในปีหน้านะคะก็อาจจะมีส่วนลดให้กับผู้เข้าพักถึง 30% อีกด้วยเรียกได้ว่าออกโปรโมชั่นมาดึงดูดความสนใจนักท่องเที่ยวได้อย่างดีทีเดียวค่ะนอกจากโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆแล้วนะคะทางดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงนะคะก็ยังมีแผนที่จะปรับปรุงเครื่องเล่นอีกหลายรายการด้วยกันค่ะเรียกได้ว่าเขาจริงจังกับการรับมือในครั้งนี้เป็นอย่างมากทีเดียวค่ะและตอนนี้นะคะนิจะพาคุณผู้ชมไปดูรถไฟพลังแม่เหล็กขบวนแรกค่ะที่จีนนั้นเป็นผู้ออกแบบและผลิตขึ้นเองนะคะซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการวิ่งทดสอบอยู่ค่ะการดำเนินงานทดสอบรถไฟพลังแม่เหล็กอย่างเต็มรูปแบบได้เกิดขึ้นณใจกลางเมืองฉางชาประเทศจีนเพื่อทำให้แน่ใจว่ารถไฟดังกล่าวนะคะจะสามารถให้บริการได้อย่างปลอดภัยเมื่อมีการจุผู้โดยสารจริงค่ะโดยมีการนำกระสอบทรายกว่า 1,000 กระสอบน้ำหนักประมาณ27ตันบรรจุไว้ภายในรถไฟซึ่งเทียบเท่าได้กับผู้โดยสารประมาณ363คนโดยรถไฟดังกล่าวนะคะจะวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด100กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งมีการทดสอบวิ่งครั้งแรกในปลายเดือนธันวาคมและเริ่มทดสอบวิ่งอย่างเต็มรูปแบบตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนถึงในขณะนี้ค่ะโดยมีแผนที่จะเริ่มเปิดให้บริการครั้งแรกแก่ผู้โดยสารภายในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะรถไฟดังกล่าวนะคะเป็นรถไฟพลังแม่เหล็กขบวนแรกที่ออกแบบและผลิตขึ้นโดยจีนค่ะจึงจำเป็นจะต้องมีการตรวจสอบดูแลให้เกิดความมั่นใจนั่นเองค่ะปิดท้ายกันวันนี้นะคะนิจะพาคุณผู้ชมไปดูการแสดงสุดหวาดเสียวในจีนค่ะที่ครั้งนี้นะคะเป็นการปีนบันไดมีดจะมีความน่าหวาดเสียวและลุ้นระทึกกันขนาดไหนนะคะเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะเหล่าศิลปินใจกล้าพากันมาแสดงกิจกรรมที่จะทำให้คุณต้องลุ้นระทึกไปพร้อมกันนั่นก็คือการปีนบันไดที่ปังต่อติดอยู่ในแต่ละขั้นค่ะซึ่งการแสดงนี้นะคะได้จัดขึ้นระหว่างการเฉลิมฉลองเทศกาลโคมไฟในมณฑลเขอเป่ยทางตอนเหนือของประเทศจีนซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกเทศกาลสำคัญของจีนที่มีการเฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่นั่นเองค่ะดูแล้วก็อดลุ้นตามไม่ได้เลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าการแสดงนี้เป็นทักษะเฉพาะตัวที่จะต้องได้รับการฝึกฝนมาจนเชี่ยวชาญจึงจะสามารถแสดงได้นั่นเองค่ะแล้วกลับมาพบกับนินิดาวันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณสถานที่ถ่ายทำอารีการ์เด้นค่ะ每周一到周五同一时间敬请收看 TNN24和新华社共同推出的放眼中国今天到此结束谢谢观看แล้วกลับมาจับตาทุกเรื่องราวแดนมังกรได้ใหม่ใน Eyes on China News นะคะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ